2 วิธีทำน้ำเชื่อมบราวน์ชูการ์ง่ายๆใน4 นาทีนะคะวิธีแรกเลยนะคะก็คือวิธีที่เราจะใส่น้ำตาลนะคะลงไปในน้ำร้อนแล้วก็คนให้ละลายค่ะนี่นะคะเราก็จะใส่น้ำร้อน500 ml นะคะแล้วก็น้ำตาล500 กรัมค่ะน้ำตาลเราจะใช้เป็นลินนะคะจะเป็นน้ำตาลเคลือบคาราเมลแบบตัวนี้เลยนะคะก็จะเทลงไปค่ะให้ได้ปริมาณ500 กรัมนะคะแล้วก็คนให้ละลายค่ะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเช่นเดียวกันนะคะก็เราก็จะต้มน้ำนะคะวิธีนี้ก็คือต้มน้ำในขณะที่ต้มน้ำก็คือมาคนอันนี้นะคะในระหว่างที่รอน้ำเดือดก็จะคนนี่นะคะเราก็จะคนให้น้ำตาลละลายนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะคะในระหว่างที่เรากำลังคนน้ำตาลให้ละลายนะคะเราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะเพื่อที่จะทำไซรัปในวิธีที่ 2นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะก็ละลายแล้วค่ะถ้ารอวันนี้ให้น้ำเดือดค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปค่ะเมื่อเติมน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเบาไฟค่ะแล้วก็ปล่อยให้น้ำตาลนะคะค่อยๆละลายโดยที่ไม่ต้องไปคนมันนะคะถ้าคนน้ำตาลจะตกผลึกค่ะตามห้ามมันเข้ากันนะจากนั้นก็จะปล่อยให้เขาละลายนะหลังจากที่เราปล่อยให้น้ำตาลค่อยๆละลายนะคะก็จะได้น้ำตาลในลักษณะประมาณนี้เลยค่ะนี่นะคะเราก็จะเทใส่ภาชนะพักให้เย็นแล้วก็ค่อยเก็บในขวดโหลนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของสำลีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะถ้าอยากจะสนับสนุนสำลีนะคะก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ส่งดาวเป็นกำลังใจให้กับสำลีได้ด้วยนะคะสำหรับสูตรของไซรัปนะคะสำลีก็จะแปะให้ที่ท้ายคลิปเช่นเคยค่ะบ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ